สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่อง Canon EOS R1 กับ Canon EOS R5 Mark II นะครับที่เขาเพิ่งเปิดตัวออกไปใหม่นะครับก็อยู่ที่หน้าเว็บนี้นะครับเปิดตัวกันเรียบร้อยกับกล้องแฟลชชิป Canon EOS R1 and EOS R5 Mark II R1 นี่เป็นตัวที่หลายๆคนรอคอยว่ามันออกมาเนี่ยสเปคมันจะเป็นยังไงนะซึ่งการคาดเดาต่างๆนานาที่ผมไปนั่งดูมาในพวกแบบว่าข่าวลือ Canon อะไรพวกนี้โอ้โหมันออกแบบมาแบบน่าสนใจมากหลายคนเห็นสเปคไปแล้วแหละก็อาจจะมีความแบบว่าเอ๊ะเล็กน้อยซึ่งไม่ใช่แค่คุณที่ผมยังเลยนะก็เดี๋ยวเราไปนั่งดูกันนะครับว่ามันมีสเปคอะไรไงบ้างคือคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องสเปคของกล้อง2ตัวนี้ว่าทำไมเขาถึงทำมาในลักษณะนี้เป็นกึ่งวิเคราะห์แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีวิเคราะห์ท้ายคลิปอีกเล็กน้อยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับว่าผมมองไงกับกล้อง2ตัวนี้แล้วทำไมก็ถึงออกแบบมาในลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือกล้อง2ตัวนี้ก็ราคาของมันเนี่ย$6,299กับ$4,299เนี่ยคือถ้ามันตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันหลักแบบ200,000เลยนะ6299เราคูณไปตอนนี้ปัจจุบันมันสักประมาณ36 บาทนะครับก็อยู่มา220,000อันนี้คือราคาของต่างประเทศนะซึ่งถ้ามาที่ไทยอีกแล้วก็บวกภาษีอีกแล้วก็บวกกำไรเนี่ยแล้วของบริษัท Canon เนี่ยก็ราคาก็จะบวกขึ้นมาอีกประมาณนึงนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ย4299นะครับเราคูณไปผมเอา36นะปัจจุบันนี้นะ150,000นะครับผมว่าถ้ามาอยู่ในราคาไทยจริงมีสิทธิ์แตะถึง180,000เพราะว่ามันต้องรวมภาษีรวมกำไรรวมอะไรด้วยรวมหลายอย่างนะครับกล้อง2ตัวนี้นะเขาออกแบบมาสำหรับมืออาชีพเขาใช้งานกันเลยนะครับเพราะว่าจากราคากล้องที่เขาเปิดไปเนี่ยแบบราคาแบบจะแตะ200,000อีกตัวนึงแตะ200,000กว่าไปแล้วนะอาจจะไม่ได้มาเจาะกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปนะครับคือสเปคภายในมันจากที่ผมไปนั่งอ่านมาตอนแรกผมก็แปลกใจนิดนึงแต่พอผมไปนั่งอ่านผมโอเคพอเข้าใจนะครับเขาอาจจะมีการใช้งานเฉพาะกลุ่มในลักษณะของเขานะครับก็โอเคนะครับก็สำหรับ R1 เนี่ยคือบอดี้มันจะออกแบบมาแบบ Canon R3 เลยคือเป็นบอดี้ใหญ่ที่มันติดกริปมาด้วยนะครับส่วน R5 Mark II เนี่ยมันก็จะคือ R5 ที่กะโหลกคล้ายๆ R8 ผมรู้สึกกะโหลกคล้ายๆ R8 แล้วก็เพิ่มเป็น R5 Mark II นี้ขึ้นมาสเปคก็เพิ่มไปแบบว่าน่าสนใจนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับเว็บนี้สำหรับใครที่อยากเข้าไปอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคไอ้ข้างบนตรงนี้ผมไม่มานั่งดูนะผมเข้ามาดูที่สเปคนี่เลยครับ EOS R1 The Flagship นะครับเป็นเรือธงของกล้อง Canon ตัวใหม่นะครับเป็นเรือธงที่แท้จริงที่มันแท้จริงหรือเปล่าก็ประโยคแรกผมก็อึ้งแล้วนะครับ24 ล้านเมกะพิกเซล Full Frame Stack BSI CMOS Sensor ประโยคแรกที่ผมเห็นมาผมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความแบบว่านิดนึงคือมัน24 ล้านเนี่ยมันเซนเซอร์ตัวเดียวกับ R3 หรือเปล่าคือความละเอียดมันเท่าเดิมเลยนะครับก็เป็น Stack Sensor เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นแฟลชชิปไงพูดถึงเรือธงของต่างค่ายเนี่ยอย่าง Nikon Z9 เนี่ยมันได้45 ล้านส่วน Sony A1 เนี่ยมันได้50 ล้านตัวนี้มันอยู่ที่24 ล้านนะครับผมก็เลยแบบว่าทำไมเขาถึงให้เมกะพิกเซลมาประมาณนี้เดี๋ยวมันเขาจะมีเหตุผลนะเดี๋ยวผมให้ดูเหตุผลของเขานะครับแล้วก็มี Digi Accelerator นะครับบวก Digi X Processing นะครับคือมันใช้ Digi X ตัวเดิมนะครับตัวใน R3 ตัวใน R5 R6 Mark II พวกนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เหมือนว่ามันเป็นตัวช่วยประมวลผลทำให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับในความหมายที่ผมไปนั่งแปลมานะก็คือเป็นคล้ายๆแบบว่าชิปประมวลผลตัวใหม่ที่มันมีตัวเสริมเข้ามาด้วยนะครับอาจจะช่วยเรื่องระบบโฟกัสที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่นะครับก็จะเป็น Cross Tight Dual Pixel Intelligent Auto Focus นี่ Cross Tight เนี่ยคือผมเห็นล่าสุดเลยก็คือตั้งแต่แบบว่ายุค DSLR 90D 6D Mark II พวกนั้นเลยนะที่แบบว่า45จุดในช่องมองภาพเป็น all cross tight ก็คือถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอันนี้คือความหมายที่ผมแปลมันตอนนั้นแล้วเขาก็เอามาใส่กับเป็น dual pixel 2 แบบที่มันฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นระบบ auto focus คือตอนแรกผมเข้าใจว่าแฟลชชิปเนี่ยเขาจะใส่ไม่ใช่เป็น dual pixel แต่มันจะเป็น quad pixel เพราะ Canon ที่เขาจดสิทธิบัตรเนี่ยมันก็จะมี quad pixel มาให้อยู่นะครับเนี่ยก็คือมันจะเป็นระบบ auto focus แบบใหม่ที่มันจะมาดีกว่า dual pixel นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะแปลง่ายๆ dual มันคือ2 quad คือ4แต่เขาก็มาใช้ dual pixel ที่มันฉลาดมากยิ่งขึ้นมันเป็น dual pixel 2แหละแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น cross tight dual pixel intelligent auto focus นะครับหรือจริงๆเนี่ยมันอาจจะคือ quad pixel นี่แหละแต่ว่าเขาอาจจะใช้ชื่อนี้ก่อนแล้ว quad pixel เขาอาจจะไปใช้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับเพราะเนี่ยมันก็มี cross tight มาให้ที่ทั้งแนวตั้งและแนวนอนมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วที่ผมใช้ปัจจุบันมันเป็น cross tight หรือเปล่า
แต่ว่ามันเป็นไม่เป็นผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเพราะว่าระบบออโต้โฟกัสปัจจุบันของมันเนี่ยมันก็ดีมากแล้ว R6 ที่ผมใช้มันก็ดีมากๆแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานเลยนะครับอันต่อมานะครับ improve eye control AF ก็คือแก้ไขปรับปรุงไอ้ตัว eye control อะเวลาส่องไปแล้วก็ใช้ตาโฟกัสเหมือนว่าเขาปรับปรุงจากตัว R3 เพราะมันมีตัวแรกคือ R3 นะครับโอเคก็เหมือนว่าตัวนี้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ 6K 60 เฟรมรอนะครับแล้วก็ 4K 120นะครับเป็น10 บิต internal นะครับวิดีโออัดได้ในตัวเลยนะครับก็สเปควิดีโอให้มาดีนะ up to 40 เฟรม pre continuous shooting mode มันถ่ายได้ทั้งหมด40 เฟรมนะครับจาก R3 มันได้30ตัวนี้ก็ได้40 เฟรมแล้วนะครับแล้วก็มีเป็นตัวที่แบบว่ายิงไว้ก่อนที่เรากดชัตเตอร์ครึ่งนึงแล้วมันก็เก็บภาพไว้ก่อนนะครับแบบพวก R3 R7 พวกนั้นมีมาให้นะครับ 9.44 ล้านดอท 0.9 EVF ก็คือ EVF เนี่ยมันความละเอียดมันคือ9ล้านดอทโหละเอียดมากละเอียดโคตรนะครับแล้วก็มี OBF Sim อันนี้คือเป็นการจำลอง Optical Viewfinder คือจำลองของกล้อง DSLR ในช่องมองภาพนะครับแล้วก็มีตัวช่วยนะครับ View Assist นะครับต่อไปเป็น 3.2 Variant Angle Touchscreen LCD จอแบบฟลิปนะครับVariant Angle นะครับ 3.2 นิ้วแล้วก็เป็น Touchscreen LCD ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นจอแบบใหม่เนี่ยแบบว่าแบบ A7R Mark V ที่มันแบบว่าทิวได้ฟลิปได้นะครับอันนี้เหมือน Canon เขาอาจจะยังแบบยังไม่ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าก็เอาจริงตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับแต่ถ้าได้ตัวนั้นมาเพิ่มก็จะดีกว่านี้นะแฟลชชิปนะครับแต่ก็โอเคแล้วนะครับ vertical grip นะครับก็เป็นกริปตัวใหญ่ในตัวเลยนะครับแล้วก็เป็น2การ์ดสล็อตเป็น CMP Type B ทั้งคู่ Wi-Fi 6E ตรงนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันเท่าที่ผมเข้าใจก็คือมันเป็นตัวเสียบส่งสัญญาณเวลาแบบว่าจะส่งรูปภาพอะไรพวกเนี้ยอันนี้ถ้าผมแปลผิดก็ใครจะแก้ก็ฝากแก้ด้วยนะครับ2ตัวนี้ผมไม่ชัวร์กันว่ามันคืออะไรนะถามกันเลยว่าใครที่เหมาะกับ Canon R1 นะมาอันแรกเลยนะครับสปอร์ตนะครับ2นะครับสายไวด์ไลฟ์สายกีฬาสายสัตว์ป่านะครับแล้วก็เป็นสายแบบว่านักข่าวที่แบบต้องการส่งข่าวเลยนะครับคือกล้องตัวนี้มันออกแบบมาเน้นหลักๆคือ3ทางนี่นะสายกีฬาสายเข้าป่าแล้วก็สายนักข่าวนะครับอันนี้ให้ดูกันง่ายๆนะคือจากที่ดูแล้วเนี่ยมันสามารถเข้ามาเลือกได้ว่ามันจะเลือกได้กี่เฟรมแบบสมมติเราตั้ง High Speed แบบ Continue บวกอ่ะมันสามารถถ่ายได้30เฟรมแต่ถ้าเป็นแค่ High Speed ธรรมดาได้15แล้วก็ Low เป็น5แสดงว่ามันเข้าไปตั้งค่าแบบละเอียดได้ลึกแบบอย่างเช่นมันถ่ายได้40เฟรมนะมันถ่ายได้40เฟรมแต่ว่าเราจะใช้เป็นแค่30ก็ได้นะครับแล้วมันสามารถเข้ามานั่งตั้งค่าได้คล้ายๆของ Nikon Z9 ที่มันเข้าไปนั่งตั้งค่าได้แบบว่าละเอียดเลยนะก็ดีขึ้นนะมันสามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งค่าเป็นยังไงอะไรพวกนี้แล้วก็มี Info ไว้ Help ช่วยเหลือแสดงว่ามันอาจจะต้องมีตั้งค่าอะไรเบื้องลึกได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูของจริงนะรอรีวิวนะครับแล้วก็40เฟรมเนี่ยมันได้อิเล็กทรอนิกส์ส่วนเมคานิกชัตเตอร์เนี่ยมันได้12เฟรมเหมือนเดิมนะแล้วมันก็สามารถกดไอ้ที่มันกดชัตเตอร์ครึ่งนึงมันได้20ภาพนะครับแล้วมันก็สามารถอัพสเกล96 MP ไฟล์ไอ้96เนี่ยผมจากที่ผมไปหาข้อมูลมามันคือเป็น96ล้านเมกะพิกเซล96ล้านเมกะพิกเซลเลยนะ96ล้านคือการหลักการทำงานของมันก็คือมันใช้ AI เข้าไปประมวลผลอย่างเช่นภาพมันเนี่ย24ล้านแต่ว่าเราสามารถไปเลือกได้แบบว่ากดให้ AI มาประมวลผลเนี่ยให้จากภาพ24ล้านเนี่ยมันจะเติมรายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้นไปเนี่ยจนกลายเป็นขนาด96ล้านคือแบบว่าต้องไปนั่งเลือกทีละภาพนะแล้วก็แบบเหมือนว่าภาพนี้มันสำคัญแล้วก็กดให้มันแบบว่าอัพสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมาเลยนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่เหมือนกันแปลกใหม่กับตัวผมด้วยเพราะว่าเอาจริงโปรแกรมในคอมที่มันอัพขนาดไฟล์มันก็มีแต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้เลยแล้วผมว่าถ้ามันจะใช้แบบอัพสกิลอะไรพวกนี้มันต้องใช้การประมวลผลที่แบบสักพักนึงอ่ะในการจะเพิ่มขนาดไฟล์เพราะว่ามันต้องเป็น AI ประมวลผลก็ต้องดูว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนนะครับกับการอัพสกิลไฟล์นะครับออโต้โพเชอร์ไว้บาลานซ์มีพวกกันสั่นในบอดี้นะครับแล้วก็มีแอนตี้ฟิกเกอร์อะไรพวกนี้มาให้นะครับตรงบรรทัดนี้นะครับเขาก็จะพูดถึงเรื่องแบบว่าออโต้โฟกัสที่ Canon R1 เนี่ยมันทำออกแบบมาเนี่ยมันออกแบบมาใหม่เพื่อให้แบบว่ามันฉลาดขึ้นมันจับวัตถุแท็กอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยมันทำงานร่วมกับระบบออโต้โฟกัสที่เขาออกแบบมาสำหรับงานกีฬาโดยตรงคือมันจะมีโหมดสำหรับถ่ายกีฬาของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับมีแบบว่าซ็อกเกอร์ก็คือฟุตบอลนะมีบาสเกตบอลแล้วก็มีวอลเลย์บอลแล้วผมไปดูตัวอย่างมาแล้วว่ามันฉลาดยังไงคือระบบออโต้โฟกัส R1 เนี่ยตอนแรกผมเห็นผมว่ามันจะต่างอะไรจาก R3 หรือมันจะต่างอะไรจากตัวอื่นๆมากขนาดนั้นเลยเหรอก็นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่คลิปนี้ครับ
autofocusing point. Now what you see happening is that it missed and it hit something in the background, it got distracted, and then it jumped over and found the subject. That doesn't happen with this action priority. It was incredible in this situation, but even better was in a scrimmage game situation. คือโอ้โหเนี่ยคุณเห็นจังหวะนี้ไหมคือใครที่มีบอลอยู่อ่ะคือมันแท็กให้เองเลยแล้วเมื่อกี้มันมีจังหวะที่แบบว่าคนน่ะวิ่งตัดหน้าซึ่งถ้าเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเนี่ยแล้วถ้าเป็นพวก R6 ผมอ่ะมันมาแท็กคนนี้เลยนะมันจะไม่แท็กอยู่ที่คนนู้นนะเดี๋ยวดูใหม่นะคือมันมีคนตัดหน้าปุ๊บเนี่ยมันยังแท็กอยู่with an active autofocusing point. Now what you see happening is that it missed and it hit something in the background, it got distracted, and then it jumped over and found the subject. That doesn't happen with this action priority. It was incredible in this situation, but even better was in a scrimmage game situation where we're trying to find who has the ball and the camera is doing better than me. So before I even know คือบอลมันอยู่ที่ใครมันไปแท็กคนนั้นเลยเอาจริงๆไอ้ตรงเนี้ยผมว่าผมว้าวกับไอ้ระบบโฟกัสตรงนี้มากนะเพราะว่าถ้าไปใช้พวกกล้องตัวเก่าเนี่ยมันต้องแท็กเองอ่ะมันไม่สามารถทำแบบนี้ได้อ่ะคือถ้ามีคนตัดหน้าปุ๊บมันมาแท็กคนข้างหน้าเลยไอ้นี่คือแบบว่าบอลมันอยู่ที่ใครมันไปแท็กคนนั้นโดยที่แบบว่าไอ้ตรงปุ่มโฟกัสตรงเนี้ยอันเนี้ยเห็นป่ะคือเขาจะตั้งเป็นเนี่ยเขาจะตั้งเป็นไอ้เหมือนแบบว่าแท็กกิ้งไว้ตรงเนี้ยอยู่แต่พอแบบกด AF on ปุ๊บเนี่ยมันเข้าหน้าคนนี้เลยแล้วอันนี้ผมพูดถึงเลนส์ RF กับใส่อะแดปเตอร์ถ้าเกิดใช้เลนส์ใส่อะแดปเตอร์อะโฟกัสไม่ทันมันต้องใช้ RF จริงๆอ่ะมันถึงจะปึ๊บปั๊บเข้าเลยนะเพราะว่าถ้าใช้เลนส์ใส่อะแดปเตอร์มันจะมีเสี้ยววินาทีนึงที่แบบว่ากว่ามันจะเข้าแป๊บนึงนะครับอันนี้ผมมาพูดถึงให้ฟังนะเพราะว่าผมใช้มันเป็นอย่างนั้นอันนี้คือแบบว่าพอมันเจอคนถือบาสปุ๊บอะมันแท็กเลยคือตรงนี้ผมค่อนข้างว้าวมันเป็นคลิปสั้นๆที่มันแบบว่าออกแบบมาแล้วเห็นแบบว่ารู้เลยว่าโอ้เฮ้ยมันเข้าแบบมันจึกจักมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ยคือคลิปนี้เห็นชัดโคตรเนี่ยอันนี้ปุ๊บบาสมันส่งมานี่พอคนนี้ถือบาสปุ๊บมันตามเลยมันตามเข้าไปเลยไอ้ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าโหสุดยอดจริงๆนะผมว่าระบบโฟกัส R1 ตัวนี้มันทำออกแบบมาได้ที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยถ่ายอะไรพวกนี้อาจจะงงว่าไอ้แค่นี้มันว้าวยังไงมันต้องลองคือมันไม่ใช่กับแค่บาสครับกับบอลนะผมก็เคยเห็นคลิปของมันอยู่บอลมันอยู่ที่ใครอ่ะมันโฟกัสคนนั้นคือกล้องมันฉลาดพอที่แบบว่ามันจะจับคนนั้นมาให้เราเลยอ่ะไอ้ตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่เฮ้ยผมว้าวตรงเนี้ยฉลาดดีมากๆนะครับคลิปเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับก็เห็นภาพที่ค่อนข้างชันนะแบบว่าเขาทำระบบออโต้โฟกัสออกมาใหม่ที่ดีสำหรับผมว่ามันโคตรดีนะมันมาชูโรงตรงนี้นะครับแล้วมันก็มีใน Eye Control ตรงนี้ก็ดีขึ้นจาก R3 ที่มันเป็น Eye Focus มันจะดีกว่าเดิมอะไรพวกนี้นะนะครับแล้วนี่นะมันก็รู้ว่ามันควรจะแท็กใครแบบเมื่อกี้คือมันส่งบาสปุ๊บไอคนจับบาสปุ๊บมันไปตามคนนั้นเลยโอ้ไอตัวเนี้ยผมชอบมันมากเลยนะครับอันนี้นะครับก็คลอไทนะครับออโต้โฟกัสมาทีนะซิสเต็มคือมันก็จะโฟกัสได้ในสถานการณ์ที่มีแสงเพี้ยนๆอะไรพวกนี้มันก็ยังโฟกัสได้อยู่นะครับผมว่าตัวเนี้ยมันอัปเกรดระบบโฟกัสไปอีกขั้นหนึ่งนะR3 มันอาจจะทำไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่า R3 มันจะถ่ายแบบนั้นไม่ได้เลยเราก็ใช้การแท็กกิ้งของเราเอานะครับใช้จังหวะใช้อะไรของเราถ้าเป็น R1 ตัวนี้มันก็จะง่ายขึ้นมีโอกาสได้ภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทำออกมาดีเห็นตัวอย่างเมื่อกี้นิดเดียวคือเห็นชัดเจนเลยนะครับแล้วต่อไปก็เป็นฟังก์ชันวิดีโอนะครับเราเอาง่ายๆเลยนะมาดูนี้เลยนะมี 6K internal รอมาให้นะครับ 6K 60 4K 60 normal long crop record ได้120นาทีโอเคนะครับ 4K 120p Full HD ได้240อันนี้ถ่าย slow motion อันนี้เป็นนามสกุลไฟล์นะครับแล้วก็ HAVC and XFAVC format ตรงนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายอะไรพวกนี้เลยนะผมใช้แค่แบบเสียง20บิตจบนะครับไอ้ตรงนี้ก็มืออาชีพใช้กันใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะตรงนี้นะ Full Size HDMI ตัวเนี้ยคือสาย HDMI มันไม่ใช่สายไมโครแล้วเป็นสาย Full Size แล้วนะโอ้โหตบมือเลยครับแบบค่ายอื่นเขาทำกันมาเนิ่นนานมากตัวนี้เพิ่งมานะ R1 Fat Chip นะแล้วก็โอเค External Record โดย Full Size HDMI นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเสียง24บิตสำหรับไมค์ที่รองรับนะครับสายวิดีโอจ๋าที่เขาใช้งานเป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับก็ผมไม่ได้มาอ่านนี้นะมีแบบใช้ Foxy Record ได้ด้วยนะทำเป็นไฟล์เล็กไปตัดต่อแล้วก็อะไรเข้ามานะแล้วก็มี Canon Log 2 Canon Log 2นี่เหมือนจะอยู่ในพวกกล้องซีนีมานะ
HLG ก็ให้มาให้ Canon Log 3 HDR PQ มาเหมือนเดิมตัวนี้ก็วิดีโอให้มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็มีพวกแบบดีไซน์แบบเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ 9.44 ล้านดอทแบบ R3 OVF ก็คือจำลอง DSLR นะครับหน้าจอใหญ่ 3.2 เป็นฟลิปหน้าทัชสกรีนได้นะครับ Dual CFX เพจการ์ดแล้วก็มีพวกสายแลนสายอะไรพวกนี้มาให้แบบสายนักข่าวสายมืออาชีพเราใช้กันนะไอ้ตรงข้างล่างนี่นะครับต่อมาโอ้โหกว่าจะมา R5 Mark II ล่อไปซะนานเลยนะใน R5 Mark II เนี่ยผมรู้สึกว่าสเปคมันให้ออกมาที่ดูดีขึ้นมันดูดีขึ้นคือดูดีขึ้นตั้งแต่แบบบรรทัดแรกเลยนะครับ 45 Full Frame Stack BSI CMOS Sensor นะครับเป็นสแต็กแล้วนะครับอันนี้ผมว้าวเพราะว่ามันเป็น45ล้านที่เป็น Stack Sensor เนี่ยมันเอาไปตีกับพวกนั่นแหละ Sony A1 หรือพวก Nikon Z9 ได้แต่ว่าไอ้ Stack Sensor ของ R5 Mark II เนี่ยมันจะเป็นแบบ Z6 Mark III หรือเปล่าของ Nikon ที่แบบมันเป็นสแต็กแค่บางส่วนคือมันลด rolling shutter เฉยๆแต่มันแบบไม่ใช่สแต็กเซนเซอร์แบบเต็มๆแต่อันเนี้ยคือผมไปดูคลิปนี้มานะครับคือคลิปตัวอย่างเนี่ยว่ามันน่าจะเป็นสแต็กเซนเซอร์แบบเต็มๆนะครับเพราะว่า rolling shutter มันให้มาที่น้อยลงกว่าเดิมเพราะถ้าเป็น R5 ตัวแรกผมว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คลิปนี้นะครับช่องเดียวกันเลยนะครับ Needs of both of the อันนี้ให้ดูภาพนี้ภาพเดียวก็เห็นภาพที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ย R1 ทางฝั่งขวานี่เป็น R5 Mark II นะครับ R1 เนี่ยไมค์ก๊อฟมันจะมีความโยแบบเล็กน้อยมากคือแบบถ้าไม่สังเกตจริงคือมองไม่เห็นเลยนะครับแต่ส่วน R5 Mark II เนี่ยคือมันจะมีความโยไปมากกว่า R1 คือไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะถ้ามันเป็นแบบว่าพวก R6 ตัวแรกหรือ R5 ตัวแรกเนี่ยมันอาจจะโยแบบว่าปุ๊บมาอย่างนี้เลยแบบมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้นะครับก็คือ rolling shutter มันทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น R1 มันดีกว่า R5 Mark II ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะดีไม่เท่า R1 นะครับพอมันมาคุยเรื่อง sensor read out speed เนี่ยคือมันก็คุยกันได้หลากหลายนะคือ Canon เนี่ยถ้าเอาอย่างตัวท็อปก่อนที่ R1 จะออกเนี่ย Canon R3 มันก็จะตี Sony A1 แล้วก็ Nikon Z9 ใช่ไหมคือเรื่อง read out speed ของ electronic shutter เนี่ย Canon เนี่ยจะทำออกมาได้ไม่สู้อีก2ค่ายหนึ่งนะครับมันจะได้น้อยกว่าเล็กน้อยคือได้ 5.5 นะครับส่วน Sony A1 Nikon Z9 เนี่ยได้ประมาณ 4.2 พวกนี้ใช่ไหมอันนี้คือข้อมูลเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาไปดูอะไรมาจากไหนนะแต่คือใช้ Stack Sensor มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มี rolling shutter เลยคือมันก็มีแต่ว่ามันจะต้องแบบว่าเคลื่อนที่เร็วมากอะไรเงี้ยมันถึงจะเกิดแบบ rolling shutter บ้างเล็กน้อยนะครับอย่าง R3 เนี่ยผมเคยไปนั่งดูสัมภาษณ์คนที่เขาถ่ายรถแข่งมาเนี่ยเขาบอกว่ารถที่มันเร็วมากๆเนี่ย Canon R3 มันจะมี rolling แบบเล็กน้อยนิดนึงนะครับก็จะมีอยู่เล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้สังเกตเห็นขนาดนั้นผมก็เลยลองไปหาเรื่อง Sensor Real Speed มาดูเนี่ยก็จะเจอไอ้ตรงนี้มานะครับคือผมเคยทำคลิปของ R6 ที่ไปถ่ายบอลโดยใช้ Electronic Shutter มานะครับก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าคลิปนั้นผมอธิบายอะไรยังไงนะผมแปะไว้ให้ทางตัวไอนะครับคุณเข้าไปดูได้นะเรื่อง Rolling Shutter อะไรพวกนี้นะครับเคยนั่งอธิบายไว้แล้วนะพอมาพูดถึง Canon R1 กับ Canon R5 เมื่อกี้นะครับผมก็เลยเดาๆไว้ว่า Canon R5 เนี่ยมันอาจจะอยู่สักประมาณแบบ R3 หรืออาจจะมากกว่านิดนึงอะไรเงี้ยส่วน R1 เนี่ยมันอาจจะมาตีกับ2ตัวนี้มันคือแบบว่ามันจะน้อยมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับคือตัวอย่างออกมาแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะในความรู้สึกผมนะก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีอันนี้พูดถึง Sensor Read Out Speed นะครับที่มันเป็น Stack Sensor ในอันแรกนะอธิบายซะยาวเลยนะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเรื่องแบบว่า Stack Sensor อะไรพวกนี้ผมก็อธิบายเพิ่มเติมไปให้แล้วนะครับถ้ามันจะไม่ให้มี Rolling Shutter เลยเนี่ยมันต้องเป็น Global Shutter เท่านั้นซึ่งปัจจุบันนี้มีแค่ A9 Mark III เท่านั้นนะครับต่อมานะครับมันใช้ตัวเดียวกันนะครับ Digi Accelerator Processing นะครับแล้วดูไอ้ Digi X มันไม่เอาเข้ามาด้วยเหรอหรือมันควรจะมีด้วยกันสิด้วย Pixel AF Eye Control AF คือมันไม่ได้เป็น Cost Type หรือยังไงมันน่าจะเป็นระบบโฟกัสเดียวกันนะ 8K 60 RAW นะครับโอ้โห R5 Mark II ได้ 8K 60 RAW ด้วยนะ 4K 60 S RAW 4K 120 10 บิตได้ 4K ได้ถึง120สเปควิดีโอให้มาจัดเต็มกว่าเดิมนะครับแล้วก็ภาพนิ่งนะครับจาก20เฟรมใน R5 ตัวแรกเนี่ย R5 2เนี่ยได้30เฟรมนะครับแล้วก็มี pre shooting นะครับก็คือกดครึ่งนึงมันก็จะเก็บภาพมาให้ก่อนแบบ R1 นะครับมีให้เหมือนกันแล้วก็ช่องมองภาพเนี่ย 5.76 ล้านดอทแล้วก็มี OVF จำลองมาให้แล้วก็มีตัวช่วยโฟกัสนะครับ 3.2 Wide Angle Touch Screen LCD นะครับเหมือนกันนะครับขนาดเท่ากันเลย Camera Upscale ได้ถึง179คืออันเนี้ยในความเข้าใจของผมคือมันอัพสเกลได้จากไฟล์ภาพเดียวมันเป็น179ล้านมันคือเอา45มาคูณ4ใช่ไหม180ใช่ก็
มันจะคล้ายๆกับ R1 เมื่อกี้แต่คือ R5 เนี่ยมันเมกะพิกเซลมัน45ล้านมันสามารถอัพได้เป็น180ล้าน179ล้านนะตีสัก180นะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีขึ้นน่าจะเป็นแบบเดียวกันคือเอา AI มาประมวลผลไม่ใช่แบบว่าถ่ายแบบเป็นเซนเซอร์ชิปที่แบบมันจะถ่ายมาแล้วแบบต้องตั้งกล้องนิ่งๆแล้วก็แบบว่าให้แบบนิ่งๆอ่ะมันจะเก็บภาพ4ภาพแล้วมารวมกันอันนี้คือเหมือนแบบถ่ายมาปุ๊บแล้วก็ใช้ AI ประมวลผลจนแบบว่ามันได้ภาพตัวนี้ขึ้นมานะครับอาจจะรอนานหน่อยนะครับ180ล้านก็เป็นฟังก์ชันที่ให้เลือกใช้ได้นะครับ CFX and USD2 Memory Card Slot เป็นการ์ด2 สล็อตที่เป็น CFX Type B ตัวหนึ่งแล้วก็ USD2 ตัวหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียตังค่าการ์ดแพงๆซึ่ง CFX Type B ผมว่าถ้าเทียบราคากับความจุและความเร็วอะไม่แพงนะ USD2 แพงกว่าเยอะนะก็มีให้เลือกใช้นะใช้พวกแบบ USD1 มาใช้ได้แบบถ่ายภาพทั่วๆไปอะไรพวกนี้นะก็จะ 4-500 พอ CFX อย่างน้อยๆคุณต้องจ่ายแบบ 4-5,000 นะของนอกค่ายด้วยไม่ใช่ SanDisk ไม่ใช่ Sony ไม่ใช่อะไรพวกนั้นเลยนะ Wi-Fi 6E แล้วก็ Wi-Fi 6 Support นะครับโอเคใครบ้างเหมาะกับ R5 Mark II จริงๆผมมองว่าเหมาะทุกอย่าง R5 Mark II นี่มันเป็นคล้ายๆ R5 ที่มันอัปเกรดอะ R5 ตัวแรกมันคือกล้องไฮบริดมากนะครับวิดีโอก็โคตรเก่งภาพนิ่งนี่ก็ดี45ล้านเอาไปทำอะไรได้เยอะเลยไอ้นี่มีฟังก์ชันให้เลือกแบบเป็น179ล้านได้ด้วยใช้สปอร์ตก็ได้ใช้ไวไลท์ผมว่าไวไลท์อ่ะ R5 ตัวเนี้ยเหมาะกว่า R1 อีกผมว่าไวไลท์มันต้องการครอปมันต้องการเมกะพิกเซลอ่ะถึงน้อยมันจะสู้พวก24ล้านไม่ได้แต่ผมว่าเมกะพิกเซลเยอะมันมีผลมากกว่าเป็นผมก็เอา R5 นะถ้าจะเลือกไปถ่ายในป่าอะไรพวกนี้วิดีโออะไรพวกนี้ไอ้ตัวนี้ก็ตัวเล็กกว่าอะไรดีกว่าในหลายๆอย่างแต่ R1 มันก็จะมีจุดของเขาก็คือเน้นการส่งภาพที่รวดเร็วอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ต้องไปดูว่ารีวิวจะออกมาเป็นยังไงนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบของเว็บเขาเลยนะ R5 Mark II กับ EOS R5 นะครับ R5 Mark II นะครับเป็น Full Frame 45ล้านเมกะพิกเซล BSI Stack CMOS นะครับเป็น Backside Luminate แล้วรับแสงได้มากขึ้นมาเป็น Sony เลยนะ BSI CMOS เห็นมาเจอแต่ Sony ของ Canon ก็เป็น FSI ก็ BSI มันจะรับแสงได้มากขึ้นทำน้อยได้ดีกว่านะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นปัจจัยอะไรสำคัญมากนะครับแต่ปัจจัยสำคัญของผมคือ Stack Sensor แล้วก็ตัวนี้อาจจะช่วยให้เรื่องการถ่ายที่แสงน้อยเนี่ยของ Canon เนี่ยมันอาจจะทำได้ดีขึ้นคือ Canon เนี่ยมันเป็นแบรนด์หนึ่งที่มันทำเรื่องน้อยออกมาได้ดีมามากกว่าค่ายอื่นเลยจากที่ผมไปดูตัวอย่างภาพมาคือมันทำออกมาได้ดีโคตรนะครับยิ่งเป็นกล้องแบบ24ล้านเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก R1 ผมว่าทำออกมาน่าจะแบบว่าดีมากๆนะครับทำเรื่องน้อยน่าจะดีกว่า R3 อาจจะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับUS R5 Mark II Processor นะครับเป็น DigiX กับ Accelerator นะครับ Co-processor ก็มี DigiX เหมือนกันผมก็อันนี้มันไม่มีบอกผมก็คิดว่าใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ R5 Mark II ก็เป็น DigiX ตัวเดิมนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ Auto Focus เป็น Dual Pixel CMOS AF ก็เหมือนกันนะครับ CMOS AF เหมือนกัน Eye Control AF Eye Control นี่ก็จะเป็นไอช่องมองภาพที่มันใช้ตาโฟกัส R5 Mark II มีเหมือน R1 นะครับ Action Priority ก็การแอคชั่นอะไรพวกนี้มันมีระบบโฟกัสของมันอยู่นะเรื่องการถ่ายบอลการถ่ายบาสเกตบอลอะไรมันก็แสดงว่ามันมีให้มาด้วยนะครับอันนี้นะแล้วก็มีการตรวจจับว่าใครที่มันควรจะโฟกัสนะครับก็เหมือนกับ R1 เมื่อกี้แสดงว่า R5 Mark II มันก็มีคล้ายๆ R1 นะครับอันนี้ดีโอ้ R5 Mark II น่าเล่นกว่านะมันน่าเล่นตั้งแต่ไอ้45ล้าน ประเด็นคืออย่างนั้นเลยนะแล้วก็ Continuous Shooting นะครับ R5 Mark IIได้30เฟรม per sec Electronic Shutter ส่วน R5 Mark I ได้20เฟรม Mechanic ได้12เฟรมเหมือนกันนะครับแล้วก็มี Pre Continue ของ R5 Mark II ก็คือได้ถึง15เฟรมโอเคก็ดีกว่าไม่มีนะครับตั้งค่าแบบว่าก่อนกดชัตเตอร์ไปมันก็จะเก็บไว้ถ่ายภาพก่อนหน้านั้นมานิดนึงนะครับให้เราไปเลือกเอาได้นะครับแล้วก็อีกตรงนึงตรงที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญมากนะครับคือนี่ไฟตรงนี้เมื่อกี้แอบมองเห็นคือผมลืมพูดเลยนะคือไฟตรงเนี้ยมันเป็นไฟตอนที่แบบว่าถ้าเราอัดวิดีโอมันจะเป็นสีแดงมันเป็นจุดเล็กที่ยิ่งใหญ่ตรงเนี้ยนะใครที่ถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ถ้าสมมติเรากดถ่ายปุ๊บเนี่ยไอ้อีกคนนึงเขาจะรู้เลยว่าอ๋อกดถ่ายแล้วได้เวลาพูดแล้วได้อะไรแล้วอย่างงี้นะคือใน Canon ตัวเก่ามันควรจะมีมาให้นะ R1 มีไหมขอเช็คดูก่อนนะ R1 ก็มีนะครับจุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดเล็กที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะผมว่ามีประโยชน์มากผมอยากให้กล้องแทบทุกตัวเป็นอย่างนี้เลยนะข้อดีคือไอคนถ่ายกับคนที่ถูกถ่ายมันจะรู้กันเองเลยนะแบบว่าอ๋อมันอัดอยู่แต่ข้อเสียคือจะไปตกอยู่กับคนที่แบบว่าทำคอนเทนต์แกล้งเพื่อนที่แบบว่าเอากล้องไปตั้งไว้อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้
มันก็มีโอกาสที่ยูทูบเบอร์หรือสายแกล้งเพื่อนอะไรมันจะมาซื้อกล้องตัวระดับโปรไปใช้กันแต่เขาคงไม่มาเล็งพวกกล้องพวกนี้หรอกเพราะกล้องพวกนี้มันเป็นกล้องไฮบริดมากกว่านะถ่ายเก่งทั้งหมดถ้าจะไปถ่ายแกล้งเพื่อนก็ไปเล่น R5 ตัวแรกนะก็จะเนียนกว่านะครับอันนี้พูดเล่นนะนี่พูดเล่นนะครับก็ให้เป็นรู้ว่ามันมีอย่างจุดนี้มาเนี่ยมันดีขึ้นนะน่าสนใจนะครับวิดีโอนะครับ R5 ตัวแรกเนี่ยได้ 8K 30 รอ R5 Mark II ได้60เลยแล้วก็เป็นรอด้วย 4K S รอ R5 Mark I ได้ 4K 120 Mark II ได้ 4K 120เหมือนกัน Full HD ได้240ด้วย Viewfinder นะครับเท่ากันเลย 5.76 ล้านนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างมานะครับจอนะครับมอนิเตอร์นะ 3.2 นิ้วแล้วก็เป็น 2.1 ล้านดอทเท่ากันนะครับสเปคเท่ากัน Memory Card เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ JPEG Type B แล้วก็ UHD 2 เหมือนกันนะพอร์ต USB-C 3.1 กับ 3.2 Gen 2 เหมือนกันไม่น่าแตกต่างกันมาก HDMI เป็น Full Size ของ R5 Mark II เป็น Full Size นะนี่จริงๆมันควรจะทำตัวสีแดงไว้หน่อยแล้วก็ของ Mark I เป็น Micro นะครับไอ้นี่ดีกว่าเยอะนะครับ 3.5 กับไมค์เหมือนกัน Power LPE 6P LPE 6NH เอาอีกแล้ว Canon ออกมาใหม่อีกแล้วนะครับแบตตัวใหม่ออกมาอะไรอีกเนี่ย E6P นะครับออกมาใหม่เรียบร้อยนะครับเสียตังค์เพิ่มนะแพงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับแบตเตอรี่กิฟต์ออปชั่น R10 ตัว R5 R20 ตัว R5 Mark II แสดงว่ามันแพงขึ้นโอ้โหแล้วมีกี่แบบเนี่ย R20P Cooling Fan เป็นตัวที่แบบว่ามันเป็นพัดลมเย็น ผมเห็นตัวภาพตัวอย่างอะไร Cooling Fan ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับนี่นะครับ R5 Mark II เนี่ยสำหรับคนที่เหมาะนะก็ขึ้นเลยนะ Sport Wildlife อันนี้เหมาะอยู่แล้วนะ R5 Mark II คือมัน 4-5 ล้าน4-5 ล้าน30เฟรมแล้ว Rolling Shutter มันให้มาแบบว่าไม่ได้เยอะมากด้วยน่าสนใจมากนะครับ Side Landscape อันนี้สายถ่ายวิวแน่นอน 4-5 ล้านนะได้เปรียบกว่าพอสมควรเลยครับสาย Wedding นะครับสายงานแต่งสายงานผมเอาเป็นว่าสายงานทั่วไปแล้วกันนะตัวนี้ทำได้ดีอยู่แล้วนะวิดีโอโปรดักชันสายวิดีโอโอ้โหสเปคมันเหลือเฟือแบบไปไกลมากๆนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะน่าสนใจนะครับ High Res Sensor นะครับมันเป็น BSI CMOS เอาเซนเซอร์มาไว้ข้างหน้านะครับ Deep Learning in Camera Upscale แล้วก็มี Noise Reduction ด้วย คือนอกจากว่าสามารถเอาสเกลได้ตัวกล้องแล้วแล้วมันก็จะมีตัว Noise Reduction ก็เป็น Lightroom เคลื่อนที่ สามารถใช้งานได้ในตัวกล้องเลยนะอันนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่ามัน 4-5 ล้านไงน้อยมันจะมามากกว่าปกติ Auto Exposure Auto White Balance โอเค 8.5 Stop สำหรับกันสั่นนะครับบวกเลนส์ที่มีกันสั่นด้วย8.5 Stop โอ้โหเยอะนะครับ Support Anti Flicker โอเค Flash Photograph Support Electronic With 100 1250 Electronic Shutter มันใช้ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอกับแฟลชผมก็เพิ่งรู้ ผมก็ไม่เคยใช้คือ R6 ผมมันใช้ได้เฉพาะ Mechanic Shutter ไง Electronic มันใช้แฟลชด้วยไม่ได้นะSpeed Improvement นะครับ30เฟรม Action Priority แบบเดียวกันนะครับ Soccer Basketball Volleyball เหมือนกันเลยมี Eye Control AF มาให้ด้วยนะแบบ R3 คือตัวเดียว R1 เลยเอาง่ายๆนะ R5 Mark II นะอันนี้คือเขาหมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปรีจิสเตอร์ได้นะครับคือเราเข้าไปลงทะเบียนเรื่องหน้าคนได้แล้วมันก็จะแท็กหน้าคนนั้นก่อนออกมาได้นะครับซึ่งอันนี้ผมหาตัวอย่างคลิปให้ดูนะครับคือคลิปนี้นะก็ใครที่อยากจะดูผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ prioritize them or deprioritize them which is exactly what I'm going to do photos of our crew members will continue registering yes we're going to go to thisคือเนี่ยมันถ่ายมาใช่ไหมเราถ่ายคนมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลือกหน้าให้เองแล้วเราก็สามารถมาเลือกความสำคัญลำดับความสำคัญได้เนี่ยแล้วก็ความสำคัญที่1ก็จะมาก่อนถ้าอยู่ในเฟรมคือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วแหละใน Sony มีตั้งแต่ A7R Mark III และผมจำได้เคยดูคลิปรีวิวอยู่นะครับอันนี้ Canon เขาก็เอามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมว่า R1 ก็ต้องมีนะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนอ่านไม่เจอคือสเปคในเว็บเมื่อกี้มันไม่ได้บอกครบนะครับโอ้มันมี Audio Status โอ้โหมีกี่ Channel เนี่ยโอ้โหมีมาให้แบบ 3-4 channel อย่างนี้เลยเนี่ยนะโอ้มันอาจจะลองแล้วก็ทำงานมืออาชีพโคตรเลยนะตัวเนี้ย Record up to 120 4K 60โอ้โห 4K 60ได้120นาทีแสดงว่ามันไม่ overheat มันถ่าย2ชั่วโมงผมว่าแบตหมด 4K 60อะไป 4K 60รอ 4K รอแล้วก็มี Canon Log 2 PQ HLG อะไรพวกนี้มาให้ 2.3 แบบเดียวกับ R1 เลยนะแล้วก็มันเหมือนมันจะพูดถึงเรื่องกริปด้วยเนี่ยมันมีบอกว่าพอจับคู่กับกริปที่มันเป็น cooling fan ต้องเป็น cooling fan แน่นอนเลยแล้วมันจะสามารถทำให้แบบว่าถ่ายได้ยาวนานขึ้นน่าสนใจนะคืออยากจะถ่ายยาวๆใช่ไหมไปซื้อกริปของเขามาใส่ซึ่งกริปตัวหนึ่งผมว่าน่าจะมีแบบเป็นหมื่นเพราะขนาดตัวธรรมดาของ R5 ตัวแรกBG R10 ยัง10,000เลย
ไอ้เนี่ยมี cooling fan นะผมว่ามันน่าจะแพงขึ้นพอสมควรเลยนะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะผมว่าอันนี้คือออกแบบมาค่อนข้างดีนะเอามาขายอุปกรณ์เสริมได้ด้วยนะครับไป K60 4K 120 Full Size HDMI รอตรงนี้มี24 bit audio มี waveform monitor มาให้มี false color มาให้มี Ciba display นะครับคือก็สำหรับสายวิดีโอเลยนะ waveform อะไรพวกนี้มาให้นะไม่ต้องไปซื้อจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆก็ได้มาใช้จอเล็กก็มีให้แต่ถ่ายวิดีโอจริงๆผมว่าเขาคงมีอยู่แล้วนะจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆเห็นภาพชัดๆนะครับสำหรับตัวบอดี้นะครับก็เป็น Weather Seal นะครับ5.7 ล้าน EVF แบบเดียวกับ R3 OVF มาให้จอ32 นิ้ว Type B กับ USB 2 แบตเตอรี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ LP6P นะครับแล้วก็ Necessary Battery Gift นี่ไงไอ้กิฟที่มันเป็นมีพัดลมเข้ามาให้แบบดูดพัดลมมาแล้วก็เป่าพัดลมเข้าตัวเครื่องดูดพัดลมมาแล้วก็เป่าพัดลมเข้าตัวเครื่องจากที่ผมไปดูคลิปมานะคือ R5 Mark II เนี่ยมันมีพัดลมอยู่ใต้ฐานอยู่นะแล้วก็มีไอ้รูปล่อยออกอยู่แถบๆเนี่ยตรงนี้เหมือนจะเป็นรูพัดลมปล่อยออกก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขาทำออกมาได้ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเพราะว่าสายมืออาชีพจริงเขาอยากจะถ่ายยาวๆเขาก็ซื้อกิฟมาใส่เอามันถ่ายได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะแบตก็เยอะขึ้นมีพัดลมมีอะไรมาให้ด้วยนะก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับอันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องน้ำหนักตัวกล้องมันสักนิดนึงนะครับR1 นะเรามาดูนี่ดีกว่า 1,115 กรัมนะครับอันนี้น่าจะรวมแบตเตอรี่แล้วนะก็โลนิดๆนะครับส่วน R5 Mark II นะครับ746 กรัมเนี่ยคือรวมแบตเตอรี่นี่รวมแบตเตอรี่นี่นะเขาพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขนาดตัวเนี่ยใหญ่พอสมควรเลย ตัวเบลเลอร์เลยนะ14 เซน 15 เซนอันนี้สูงแค่แบบ9 เซนกว่าตัวมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะสเปคก็ต่างกันถ้ามองอย่างเงี้ยคือ R1 เหมาะสำหรับแบบว่าเอาออกไปถ่ายงานข้างนอกไปถ่ายแบบถือตัวใหญ่ๆไปพร้อมแบบว่านานๆเปลี่ยนแบตทีนึงอะไรอย่างงี้เลยนะส่วน R5 Mark II มันก็จะมีฟังก์ชันเสริมสามารถซื้อแบตเตอรี่กิฟต์มาใส่ได้หรือใช้กล้องตัวเล็กก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะR1 นี่คือจะมีเนี่ยมันจะมีปุ่มชัตเตอร์แนวตั้งอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็ฟังก์ชันการควบคุมข้างหลังโอ้โหปุ่ม R1 เพียบเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรด้วยออนออฟตรงนี้เลยอันนี้ออนออฟได้อยู่ตรงนี้นี่R5 Mark IIออนออฟอยู่นี่R1 นี่โอ้โหคือให้มาจัดเต็มมากนะครับปุ่มนะครับพร้อมตัวบนตัวล่างจับอะไรได้เรียบร้อยหมดเลยนะมีสมาร์ทคอนโทรลเลอร์มาให้ด้วยนะครับนี่มาให้2อันเลยด้วยนะแบบ 1DX Mark III กับ Canon R3 นะวันนี้แล้วก็ Hot Shoe เป็น Hot Shoe แบบว่าแบบใหม่ใส่แฟลช Canon ใส่ไมค์ Canon ได้นะครับก็ไม่ใช่ตัวเก่าแล้วก็คือมันเป็นตัวใหม่หมดแล้วนะแล้วก็เรื่องอัดวิดีโอเนี่ยอัดได้เกิน30นาทีนะครับเพราะว่าถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมาคือกฎหมายมันเอาออกไปแล้วไอ้ที่อัดวิดีโอได้ไม่เกิน30นาทีอะไรพวกเนี้ยนะ Canon ก็เลยแบบว่าตัวหลังก็ปล่อยให้อัดได้ยาวได้แล้วนะครับ R5 ตัว2มันก็อารมณ์คล้าย R5 ตัวแรกนะปุ่มแบบ R6 เลยเนี่ยปุ่มแบบเดียวกันเป๊ะเลยเนี่ยข้างหลังนะครับก็โหมดสลับวิดีโอกับภาพนิ่งตรงนี้ก็ออกแบบเป็นเดียวกับ R6 Mark II นะครับก็โดยรวมนะครับถือว่าเปิดตัวออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบว่าว้าวกับ R5 Mark II นะแต่กับ R1 ที่มันขึ้นชื่อคำว่าแฟลชชิปเนี่ยพอมันเห็นว่าเป็น24ล้านเนี่ยพอมันเห็นในเว็บแรกเนี่ยมันไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะถ้ามันจะให้ว้าวเลยคือแบบว่ามันต้องแบบว่า40ล้าน50ล้านอะไรพวกนี้หรืออย่างน้อยๆอาจจะแบบว่า30ล้านก็ได้แต่เขาให้มาเป็น24ล้านซึ่งผมมองว่าเขาอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคือเขาเอาเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ R3 กับ R6 Mark II มาใช้ใน Canon R1 แต่ว่ามันเอามาปรับเพิ่มเติมแก้ไขอะไรบางอย่างออกไปนะครับการที่จะผลิตเซ็นเซอร์มาตัวหนึ่งผมว่ามันต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการคิดนู่นในการทดลองอะไรพวกนี้เขาอาจจะแบบว่าเอาเซ็นเซอร์ตัวเดิมแต่ว่ามันมาพัฒนาเรื่องระบบอะไรเพิ่มเติมที่มันควรจะเป็นมันทำอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันอาจจะไปตีคู่แข่งได้ง่ายมากขึ้นเอามาใส่ในนี้คือเรื่องความฉลาดของมันคือจากที่ผมดูมันฉลาดมากนะR1 การโฟกัสของมันเนี่ยไอคลิปเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่ามันไม่ได้นานเนี่ยเห็นไหมคือถือบาสปุ๊บเนี่ยพอมันรู้ว่าใครไปถือบาสเนี่ยพอมีคนมาแย่งบาสปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไปที่คนนี้เลยอันนี้คือกำลังโยนมาปุ๊บมาติดหนึบนี่เมื่อกี้มีคนวิ่งตัดเนี่ยเมื่อกี้คือมันเห็นภาพถึงการแท็กกิ้งไงนะเนี่ยปุ๊บมาปุ๊บโหคือมันฉลาดมากผมบอกเลยว่าไอ้ระบบโฟกัสตัวเนี้ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะแล้ว cross tie มันน่าจะเป็นระบบ dual pixel ตัวใหม่แหละตัวแบบว่าอารมณ์แบบว่า dual pixel 2 ที่อัปเกรดขึ้นมาอีกก็ทำงานออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นและไอ้ระบบโฟกัสตัวเนี้ยคือเขาใส่มาในกล้องแฟลชชิป
นี่นะแฟลชชิปเขาใส่ระบบโฟกัสตัวนี้มานะครับแล้วก็ใส่ไอ้พวก DGX แล้วก็ DG Accelerator นะครับคือพอเขามาใส่กล้องแฟลชชิปอย่างเงี้ยข้อดีของมันก็คือเวลาอนาคตถ้าเขาจะออกกล้องในระดับกลางขึ้นไปนะอย่างเช่นออก APS-C ตัวกลางออกมาที่มันมีสเปคเทพแบบ R7 เงี้ยอาจจะออก R7 Mark II เนี่ยเขาอาจจะเอาพวกระบบออโต้โฟกัสแล้วก็ระบบประมวลผลพวกนี้ไปใส่นั้นได้แล้วก็จะอิงมาจากว่าใช้ระบบโฟกัสเดียวกันกับ R1 มันทำให้การตลาดมันน่าซื้อมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นแบบนั้นไปได้อาจจะเป็นไปได้ผมว่าเป็นไปได้เลยถ้าใครที่ติดตามเรื่องกล้องมานานเนี่ยคือตอนแรกมันจะมีออก R เนี่ยมันออก R มาตอน 2018 มี RRP แล้วมันก็มาออก R5 R6 ตอน 2020 คือพอมันมาออก R5 R6 ตอน 2020 เนี่ยคือตลาดกล้องมิเรอร์เลสนี่คือแบบปั่นป่วนเลยนะเพราะว่าตอนนั้นสเปคที่เขาให้มา R5 R6 มันทำออกมาได้ดีมากแล้วเป็นด้วย Pixel 2 ที่เป็นกล้องมิเรอร์เลสอะตัวแรกเลยทำออกมาแบบว่าโหมันดีมันว้าวมันอะไรมากนะแล้วเอามาใช้งานจริงมันค่อนข้างดีมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ออก R3 มาที่มันยังไม่ใช่แฟลชชิปตัวจริงแต่ว่ามันก็เป็นกล้องในลักษณะไซส์ตัวใหญ่แบบเนี้ยเนี่ย R3 เนี่ยออกมาเป็นไซส์แบบคล้ายๆแบบ R1 พวกเนี้ยคือสเปคมันก็ให้ออกมาที่ค่อนข้างดีแต่เป็นเซนเซอร์24ล้านเหมือนกันเหมือน R1 เลยเซนเซอร์24ล้านแล้วก็ถ่ายได้30เฟรมเพอร์เซกมันเป็น stack sensor ออโต้โฟกัสเขาใช้ Dual Pixel 2เหมือนกันแต่เป็น Dual Pixel 2ที่มันอัปเกรดและดีมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเขาออก R7 กับ R10 มาแล้วเขาใช้หลักการการตลาดอย่างหนึ่งก็คือ R7 R10 เนี่ยมันใช้ระบบโฟกัสเดียวกับ R3 ที่เป็นตัวแฟลชชิปนับตอนนั้นคือระบบโฟกัสของ R3 มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างทำให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคือ R5 R6 อ่ะมันดีอยู่แล้วแต่ R3 มันพัฒนามากขึ้นไปอีกตัวที่ผมใช้ R6 มันก็ดีอยู่แล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าตัวอื่นที่ผมไปดูในคลิปอะคือผมรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่มันดีขึ้นไปอีกอย่างเช่นโซนมันอาจจะขยายได้หรือแบบหน้าคนถ้าอยู่ในโซนโฟกัสมันก็จะมีกรอบเหลี่ยมๆวิ่งอะไรพวกนี้แต่ R5 ไม่ใช่นะครับก็มีอยู่บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าโฟกัสตัวDual Pixelที่มันอัปเกรดมันดีขึ้นไปอีกส่วน R1 เนี่ยมันคืออัปเกรดจากตัวเดิมเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะครับมันก็ฉลาดมากกว่าเดิมทั้งที่ตัวเดิมมันก็ฉลาดอยู่แล้วแต่ตัวนี้ประมวลผลออกมาได้แบบว่าเห็นแล้วผมว้าวเลยนะครับไปดูคลิปตัวอย่างอะไรมาคือดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่ามันก็24ล้านเมกะพิกเซลอยู่ดีนะ24ล้านนี่มันคือเท่า Canon R3 เลยนะครับเท่ากันเลยเนี่ยคือรูปทรงอะไรแบบมาทรงเดียวกันเลยเนี่ยมาคล้ายๆกัน R1 มันจะมีปุ่มอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากกว่านะครับแต่คือ R3 ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ยังดูดีอยู่ R3 มันให้ CFP Type B มา1แล้วก็เป็น SD card UHD 2 อันนึงคือสำหรับ user ทั่วๆไปที่เขาจะใช้เนี่ยเขาก็สามารถใช้ได้แต่ว่าราคากล้องขนาดนี้มันก็คงจะไม่ได้อะไรกับ UHD 2เลยเท่าไหร่นะก็เอามาเติมนะครับ R1 เนี่ยบางคนให้ขึ้นชื่อว่าเป็น R3 Mark II ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามัน24ล้านเหมือนกันคือใครที่มี R3 ผมว่าเขาคงไม่เปลี่ยนมาใช้ R1 กันนะผมว่า R3 มันก็ยังดีมากอยู่ R1 มันก็ดีขึ้นไปอีกนะครับระบบโฟกัสมันก็อัปเกรดมากขึ้นแต่มัน24ล้านไงแล้วก็การถ่ายรวมมันได้40เฟรมถ้ามันได้มากกว่านี้อีกเนี่ยมันจะว้าวแบบมันจะว้าวกว่านั้นคือ40เฟรม R3 มัน30เป็นผมมี R3 ผมก็ไม่เปลี่ยนนะผมก็ยังใช้ตัวนั้นตัวเดิมอยู่นะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่มีเลยแล้วอยากจะมาเล่นกล้องที่แบบว่ามันโฟกัสดีมากเนี่ย R1 ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะ40กับ30มันก็ต่างกัน10เฟรมก็อาจจะมีผลได้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคือหลายคนก็ติดตรง24ล้านแต่24ล้านเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยคือมันก็น้อยกว่าคู่แข่งกับแฟลชชิปเหมือนกันแต่มันอาจจะเหมาะกับงานที่เขาเผยมาแล้วว่าสำหรับสายสปอร์ตสายไวไลฟ์แล้วก็สายนักข่าวนะครับคือจริงๆสายนักข่าวกับสายสปอร์ตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการเมกะพิกเซลที่มันเยอะหรอกไวไลฟ์ก็แล้วแต่คนนะครับตัวนี้มันอาจจะทำเรื่อง noise อะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นคือมันมีฟังก์ชันที่สามารถไปเพิ่มขนาดไฟล์เป็น96ล้านได้ในตัวกล้องแต่ก็ต้องดูว่ามันทำในลักษณะแบบไหนนะครับแล้วถามว่ามันว้าวขนาดนั้นไหมกับการเปิดตัวมาผมรู้สึกว่าผมเฉยๆกับ R1 แต่ผมไม่ชอบ R5 Mark II มากกว่ามันทำออกมาได้รู้สึกว้าวเนี่ยคำว่า stack ตั้งแต่คำแรกเลยอ่ะคือคำแรกของ R1 กับ R5 Mark II ที่ผมมานั่งอ่านอ่ะคือความรู้สึกมันต่างกันไปเลยนะแต่ R1 ผมว่ามันก็มีจุดเฉพาะของเขานะครับก็คือสายกีฬาโดยตรงเลยออกแบบมาสำหรับเป็นสายเฉพาะเจาะจงไปเลยแล้วมันเป็นกล้องไฮเอ็นด์อ่ะเขาเป็นกล้องสำหรับมืออาชีพอยู่แล้วนะสำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ซื้อไปใช้ถ้าใครซื้อไปใช้ทั่วไปแบบรับงานทั่วไปก็ไปเล่น R6 R8 เลยพวกนั้นน่าจะเหมาะกว่านะครับอนาคตหลายๆอย่างที่สเปคของ R1 เนี่ยก็จะเป็นต้นแบบของกล้องรุ่นถัดไปนะครับไม่รู้ว่าควอดพิกเซลจะมาตอนไหนนะแต่จริงๆตัวนี้เมื่อกี้ที่ไปนั่งดูมาคือมันก็
เก่งมากขึ้นฉลาดมากยิ่งขึ้นแล้วทั้งที่ตัวเดิมด้วยพิกเซลเดิมอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะด้วย Pixel 2 ตัวเดิมก็โอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับสเปคกล้อง2ตัวนี้ที่มันเปิดออกมาเนี่ยผมเห็นผมก็รู้สึกชอบนะชอบทั้ง2ตัวเลยแต่ผมชอบมาทาง R5 Mark II มากกว่ามันน่าสนใจมากกว่านะครับและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือ R5 Mark II เนี่ยมันออกมาตัวใหม่เนี่ย R5 Mark I เนี่ยในตลาดมือ2เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะใครที่จะไปซื้อกล้องแบบว่าไฮบริดโคตรที่แบบมันสุดมากๆมาใช้สักตัวนึงอ่ะผมว่าตอนนี้ Canon น่าสนใจมากนะถ้าเกิดคุณไม่ติดเรื่องราคาเลนถ้าไม่ติดเรื่องราคาเลนผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากสำหรับ R5 ตัวแรกนะเพราะว่า R5 Mark II ออกมาปุ๊บเนี่ยตัวแรกอ่ะหลายๆคนก็จะทยอยขายไปนะครับราคาผมไปเช็คมาปัจจุบันเนี้ย 80,000 กลางๆ 80,000 กว่าบาทนะกับ EOS R5 ที่มันมี45ล้านเมกะพิกเซลถ่าย 8K ได้ถ่าย 4K 120ได้เฟิร์มแวร์ตัวใหม่อัพมาทำให้ร้อนช้าลงน่าสนใจมากสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้กล้องไฮบริดดีๆนะตอนนี้ R5 ตัวแรกเนี่ยน่าสนใจมากนะคือสเปคมันค่อนข้างดีมันราคามันดีมากแล้วเดี๋ยวมันก็จะตกมาเรื่อยๆนะครับคนที่จะไปซื้อหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้เพราะว่าฟังก์ชันหลายอย่างของ R5 Mark II คือมันก็น่าสนใจแต่ผมว่า R5 ตัวแรกมันก็ยังดีอยู่มากๆเลยนะวิดีโอมันก็ดีภาพนิ่งถ้าไม่ได้ไปถ่ายแบบว่าถ่ายกีฬาที่แบบต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์อะไรพวกนี้แบบ30เฟรม20เฟรมอะไรพวกนี้ผมว่าภาพนิ่ง R5 ตัวแรกมันยังโอเคอยู่มากนะเพียงแค่ว่ามันจะไม่มีแบบว่าอัพสเกลไปถึง179ล้านไม่มีแค่นั้นนะที่เหลือมันดีมากๆหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะไปพิจารณากันนะครับส่วน R1 ออกมาคนจะขาย R3 ทิ้งไปเล่น R1 ไหมผมว่าอันนี้น่าจะมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากมันต้องดูว่าราคาไทยเปิดมาเท่าไหร่ผมว่าน่าจะแพงกว่า R3 นะ R3 มัน220,000ใช่ไหมตัวนี้อาจจะมีแบบ250,000อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าราคาจริงมันเท่าไหร่มัน 6,299 นะก็ต้องรอดูนะว่าราคาจะเปิดมาในราคาประมาณเท่าไหร่นะก็ต้องดูนะว่าจะมาในลักษณะแบบไหนนะแต่ R52 อะไรพวกนี้บางคนอาจจะอัปเกรดและขายตัวแรกทิ้งก็ได้นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะสำหรับมานั่งพูดคุยเรื่อง R1 กับ R5 Mark II นะคือคลิปค่อนข้างยาวเลยผมอะนั่งอ่านนั่งอะไรมาแล้วก็มันเป็นกล้องไฮเอ็นที่อนาคตอะมันจะเอาไอ้พวกระบบโฟกัสพวกคลิปประมวลผลเนี่ยมันเอามาใส่พวกกล้องตัวใหม่ๆก็มันน่าจะมีตัวนี้เป็นมาตรฐานแล้วแหละคือมันบอกมาว่าเป็นแฟลชชิปไงอาจจะเป็นกลไกทางการตลาดของเขาก็ได้นะครับเราก็ต้องรอดูกันไปนะเอาจริงๆกล้องมันอะฉลาดมากR1ที่ผมดูระบบโฟกัสมันอะคือมันดูดีนะต้องรอรีวิวการใช้งานจริงอะไรหลายอย่างนะก็เดี๋ยวรอดูในอนาคตนะอันนี้ก็เอามานั่งพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันยาวๆนะครับก็คลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ